เทคโนโลยีพวกนี้มันเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกเราค่อนข้างรวดเร็วมันจะมีการ disruption ของวงการการศึกษาอะไรต่างๆเยอะมากโจทย์วิจัยว่าจะทำยังไงที่จะประยุกต์ใช้ตัว VR เนี้ยกับนักศึกษาแพทย์ในการฝึกเทคโนโลยีพวกนี้มันสร้างโลกเสมือนแล้วก็เอามาสร้างพวกวิธีการในการฝึกสอนหรืออะไรต่างๆซึ่งน่าจะเหมาะกับนักศึกษาแพทย์สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชวนันท์ ขุนดำนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าสาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียแอนิเมชันและเกมจบปริญญาเอกนะครับมาจากฝรั่งเศสนะครับก็คือที่ Institut Polytechnique de Grenoble นะครับหรือว่า INPJ ที่ฝรั่งเศสนะครับก็ตอนเรียนก็เรียนทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับแต่ว่าเน้นทางด้านพวก virtual reality ซึ่งก็เอามาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนของทางหลักสูตรที่นี่ครับผมโจทย์ไอเดียนะครับก็ตอนเรียนนั้นได้มีโอกาสได้พัฒนาพวกแอปพลิเคชันต่างๆทางด้าน Virtual Museum นะครับก็ทำพวก Virtual ต่างๆซึ่งหลังจากที่จบกลับมาเนี่ยก็มีความรู้เกี่ยวกับพวกของ Virtual Reality นะครับแล้วก็พอจบกลับมาปุ๊บก็จะมีอุปกรณ์ใหม่ๆนะครับอย่างเช่นพวกอุปกรณ์แว่น VR พวกนี้นะครับเราก็เลยสนใจที่อยากจะประยุกต์ใช้แล้วก็พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับสำหรับทางการแพทย์นะครับเพราะว่าก็จะมีอาจารย์แพทย์หรืออะไรต่างๆนะครับที่สนใจพวกอุปกรณ์พวกนี้ผมก็เลยคิดโจทย์วิจัยว่าจะทำยังไงที่จะประยุกต์ใช้ตัว VR เนี้ยกับนักศึกษาแพทย์ในการฝึกต่างๆเพราะว่าเวลาที่นักศึกษาแพทย์เขาจะฝึกฝนอะไรต่างๆพวกนี้เขาจำเป็นจะต้องเรียนในห้องปฏิบัติการแล้วก็มีข้อจำกัดต่างๆก็เลยรู้สึกว่าเทคโนโลยีพวกนี้มันสร้างโลกเสมือนแล้วก็เอามาสร้างพวกวิธีการในการฝึกสอนหรืออะไรแทนครับผมพอได้โจทย์มาแล้วเนี่ยก็เริ่มมาดูว่าการฝึกของนักศึกษาแพทย์เนี่ยมันมีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างตอนนั้นก็เลยคุยกับอาจารย์หมอเขาก็แนะนำว่ามันจะมีอันนึงที่ฝึกยากนิดนึงก็คือเรื่องของการฝึกใส่ท่อช่วยหายใจครับมันจะมีวิธีการกระบวนการอุปกรณ์อะไรต่างๆซึ่งตรงนั้นมันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ต้องใช้วิธีการในการเรียนรู้นะครับซึ่งทีนี้เนี่ยผมก็เลยเอาโจทย์ตรงนั้นมาแล้วก็สร้างเป็นแอปพลิเคชันใน VR ตัวนี้ในแว่น VR นะครับซึ่งโจทย์ของเราก็จะเป็นลักษณะเป็นแบ่งออกเป็น procedure ต่างๆนะครับเป็นขั้นตอน 1 2 3 4 ให้นักศึกษาแพทย์เขาได้ฝึกตามนะครับผมก็จำลองเป็นvirtual นะครับแล้วก็ติดตั้งไว้2ระบบก็คือระบบที่สามารถปฏิสัมพันธ์ได้กับพวกคอนโทรลเลอร์พวกนี้เขาก็จะหยิบจับอะไรต่างๆกับอุปกรณ์ตัวนี้ได้แล้วก็แสดงผลผ่านแว่นนะครับกับอีกระบบหนึ่งก็คือแสดงผลผ่านแว่นเหมือนกันก็คือใส่ตัว headset ตัวนี้นะครับแต่ว่าเขาจะใช้มือเปล่าในการหยิบจับเลยเพราะมันมีเซ็นเซอร์อยู่ที่หน้าแว่นพวกนี้อยู่แล้วพอมือขยับหยิบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเขาได้หยิบอุปกรณ์นั้นใน virtual จริงๆครับงั้นการวิจัยของผมก็จะทดลองเปรียบเทียบว่าถ้าใช้คอนโทรลเลอร์กับใช้มือเนี่ยมีความแตกต่างกันไหมนะครับซึ่งผลปรากฏว่าก็ไม่แตกต่างกันซึ่งนั่นก็จะทำให้เห็นว่าแอปพลิเคชัน VR ของเรานั้นสามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายแล้วก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับใช้มือจริงๆก็ได้ใช้พวกอุปกรณ์คอนโทรลเลอร์พวกนี้ก็ได้จะมีผู้วิจัยร่วมที่จะเป็นอาจารย์หมอเขาคอยแนะนำอะไรต่างๆแต่ว่าในการพัฒนาแอปพลิเคชันพวกนี้ก็ผมจะเป็นหลักในการพัฒนาเลยครับผมในการทดลองเนี่ยผมก็นัดคุณหมออาจารย์หมอเขานะครับให้ช่วยหานักศึกษามาช่วยทดลองให้หน่อยซึ่งนักศึกษาแพทย์ที่เขาจะต้องฝึกพวกนี้จะเป็นฝึกหัตถการซึ่งจะอยู่ในลักษณะของนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่3นะครับก็เหมือนกับว่าเขาเริ่มมีความรู้นิดๆหน่อยๆแล้วทางการแพทย์มานะครับแต่ว่ายังไม่เคยทดลองหัตถการแบบนี้นะครับผมก็จะมีโจทย์วิจัยของผมก็คือจะให้ดูวิดีโอก่อนนะครับแล้วก็ฝึกด้วยตัว VR นะครับแยกอีกทีหนึ่งนะครับพอได้ฝึกได้ทดลองจริงๆนักศึกษาแพทย์เขาก็จะคอมเมนต์ให้ผมว่าเขาไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนพอเขาได้ฝึกอันนี้เขาก็จะรู้วิธีการในการทดลองในการฝึกปฏิบัติเนี่ยเยอะขึ้นแล้วในอนาคตถ้ามันมีอุปกรณ์แบบนี้เขาก็สามารถฝึกได้ด้วยตนเองแล้วไม่จำเป็นจะต้องให้คุณหมออาจารย์หมอมาสอนให้ตลอดแล้วเวลาเขาฝึกผิดพลาดอะไรเขาก็สามารถรีพีทตัวเองได้ว่าต้องผิดตรงนี้ทำตรงนี้จะได้ฝึกให้ชำนาญขึ้นกับระบบนี้ซึ่งก็ได้ใช้กับนักศึกษาแพทย์จริงๆได้ทุนมาก็คือทุนวิจัยบุคคลนะครับของทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้งบประมาณมา 50,000 บาทตอนนั้นนะครับก็เอามาใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้ในการวิจัยนะครับแล้วก็เงื่อนไขในการปิดทุนนี้ก็คือมี Publication นะครับซึ่งผม
ทำไว้ 2 publication เลยนะครับเป็นวิจัยทางการแพทย์1ตัวนะครับลงในวารสารทางการแพทย์นะครับอีกตัวหนึ่งลงในวารสารที่เกี่ยวข้องกับพวกinformatics นะครับก็เป็น Scopus Q2 กับ Q1 นะครับซึ่งก็ตัวนี้ก็จะเป็นผลงานที่ค่อนข้างมีความภาคภูมิใจเพราะว่านอกจากลงในวารสารทางการแพทย์แล้วก็ลงในวารสารทางด้าน informatics ที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านนี้แล้วก็สามารถต่อยอดได้ด้วยนะครับในอนาคตครับผมตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้มันจะเป็นพวก VR อยู่จะทำโลกเสมือนนะครับแต่ว่าในอนาคตนั้นพอยุคนี้มันมีเรื่องของ Metaverse อะไรที่กำลังมานะครับนอกจาก VR แล้วก็จะมีพวก AR อะไรต่างๆแล้วก็พวกเทคโนโลยีเว็บ3ซึ่งตรงนั้นผมมองว่าตัวนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นการเทรนสำหรับนักศึกษาแพทย์นะครับแต่ผมมองว่าต่อไปมันสามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมากนะครับอาจจะเป็นการเทรนนิ่งของนักศึกษาเป็นพวก educational training ก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นยุคโควิดที่ผ่านมาเราเห็นชัดว่ามันจะมีการ disruption ของวงการการศึกษาอะไรต่างๆเยอะมากนะครับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าใครก็ตามเนี่ยสามารถทำทุกอย่างบนออนไลน์ได้ครับเราเรียนออนไลน์หรืออะไรได้แต่สิ่งหนึ่งที่ออนไลน์ยังทำได้ไม่สมบูรณ์ก็คือการฝึกปฏิบัติซึ่งการฝึกปฏิบัติพวกนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันยังต้องใช้แลบปฏิบัติการอะไรจริงๆอยู่ใน virtual พวกนี้มันสามารถสร้างห้องปฏิบัติการเสมือนที่มันสามารถตรวจจับเซ็นเซอร์อะไรต่างๆในการหยิบจับอะไรต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอุปกรณ์พวกนี้แล้วก็มันสามารถใช้ได้อย่างแพร่หลายเนี่ยเราทำแอปพลิเคชันพวกนี้มานะครับอยู่กับบ้านอยู่กับที่ไหนก็ตามก็สามารถฝึกปฏิบัติอะไรอย่างนี้ร่วมกันได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันยังพูดถึงเรื่องร่วมกันเนี่ยอันนี้คือของผมตอนนี้มันยังเป็นลักษณะของซิงเกิลเพลเยอร์อยู่แล้วลักษณะก็คือแบบเล่นคนเดียวใช้คนเดียวฝึกคนเดียวในอนาคตที่จะต่อยอดก็คือเป็นแบบร่วมกันหลายคนนะครับก็คืออย่างเช่นว่าเราเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่ที่ทางนครศรีธรรมราชเราอาจจะมีอาจารย์หมอเก่งๆอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับเราสามารถรีโมทเราฝึกปฏิบัติตรงนี้เสร็จปุ๊บอาจารย์บอกว่าต้องหยิบตรงนี้ต้องจับตรงนี้เพิ่มเติมได้โดยที่ไม่ต้องอยู่ด้วยกันก็ได้นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องของพวกMetaverse ที่กำลังมานะครับเราอาจจะสามารถสร้าง Virtual Classroom ที่มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันได้มาฝึกปฏิบัติมาฝึกทดลองร่วมกันได้เราสามารถต่อยอดอะไรได้หลากหลายจากพวกแอปพลิเคชัน AR VR พวกนี้ซึ่ง Metaverse ที่กำลังมาพร้อมกับเว็บ3เนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีแล้วก็เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตประจำวันของพวกเราได้ในอนาคตนะครับวันการมีองค์ความรู้พวกนี้อยู่ในมหาลัยของเรานะครับแล้วก็เผยแพร่ในหลักสูตรการเรียนการสอนต่างๆก็จะมีประโยชน์นอกจากตัวของอาจารย์นักวิจัยอะไรแล้วก็ได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีพวกนี้นะครับให้กับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็สามารถต่อยอดทำเป็นอาชีพทำเป็นแอปพลิเคชันต่างๆเสริมให้กับพวกเขาได้ในอนาคตด้วยครับผมตอนนี้เทคโนโลยีพวกนี้มันเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกเราค่อนข้างรวดเร็วนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเราเนี่ยมีอุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับที่เพียบพร้อมเลยนะครับทั้งทางด้านการวิจัยและก็การเรียนการสอนนะครับนอกจากพวกอุปกรณ์ AR VR พวกนี้แล้วเนี่ยเรายังมีพวกห้องปฏิบัติการนะครับเรามีห้องปฏิบัติการ Macintosh นะครับเป็นห้อง iMac รุ่นใหม่ล่าสุดเราก็มีพร้อมให้กับนักศึกษาของเราที่จะเข้ามานะครับมีห้องปฏิบัติการ PC ที่เหมาะไว้สำหรับทำงานพวก Animation Render อะไรต่างๆนะครับมีห้อง Motion Capture นะครับราคาหลายล้านบาทเลยนะครับสำหรับพวกที่ใช้ในวงการอุตสาหกรรมทั้งแอนิเมชันและเกมนะครับแล้วก็ทุกวันนี้เรามีการอัปเดตพวกอุปกรณ์ใหม่ๆนะครับเป็นชุดสูตรอะไรต่างๆที่ใช้ในวงการภาพยนตร์อย่างเช่นพวกอวตารหรือว่าพวกเกมอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ก็จะมีการใช้ชุดสูตรพวกนี้เยอะขึ้นนะครับมีพวกไลฟ์สตรีมเมอร์ที่เป็นลักษณะของ VTuber อะไรต่างๆเรามีซัพพอร์ตหมดทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นด้านแอนิเมชันด้านเกมด้านเทคโนโลยีมัลติมีเดีย AR VR มหาวิทยาลัยหลักสูตรเทคโนโลยีมัลติมีเดียแอนิเมชันและเกมก็พร้อมสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษารวมถึงผู้สนใจนะครับเข้ามาพูดคุยกับเราที่จะเรียนรู้แล้วก็ประยุกต์ใช้พวกนี้นะครับทั้งทางด้านธุรกิจทางการศึกษานะครับก็ซัพพอร์ตเต็มที่ครับผมก็ติดต่อได้ที่ผมโดยตรงเลยนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชวนันท์ ขุนดำนะครับสาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียแอนิเมชันและเกมนะครับสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับก็ติดต่อมาได้โดยตรงหรือว่าที่เบอร์โทร 0926269824 ก็ได้ครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าทางเพจก็ได้นะครับชื่อหลักสูตรนะครับแล้วก็ลองไปเซิร์ชในเพจดูก็ติดต่อมาได้นะครับผม